ต้องพอแก้มหรือแก้มพอในลองพอแก้มดูดิแล้วถ้าแก้มพอเหมือนกันหลังจาก EP 7 ได้เห็นว่านับ10กับจีนเขารักกันยังไงในวัยเด็กแล้วเขาก็กลับมาคืนดีกันแล้ว EP 8 ก็จะเป็นช่วงที่เราเห็นความสัมพันธ์ของเขาที่ก้าวกระโดดมากขึ้นใน EP นี้ตั้งแต่ต้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นฉากที่เขาไปกินข้าวด้วยกันพูดแบบเปิดใจกันมากขึ้นแล้วก็แซวกันได้อย่างสนุกสนานหรือมีลูกล่อลูกชนกันมากขึ้นแล้วมันก็จะได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่อย่างชัดเจนอย่างจีนเคยบอกชอบฮะใช่เหรอวะกูเคยบอกชอบมึงตอนไหนจำไม่ได้หรอกเข้าไหนจะเข้าสีไหนที่นี่แหละวันนั้นที่นี่แหละฮะพี่จีไอพี่มาร์คพี่จีไอแล้วก็มันมีฉากหนึ่งเนาะที่เขานอนอยู่บนเตียงแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันฉากบนเตียงเนี่ยเป็นฉากที่สำหรับเราก็ยากเพราะว่าบทนับ10เนี่ยจะยาวมากเพราะมันเหมือนเป็นฉากแบบสารภาพเราได้ฟังนับ10พูดเพื่อแก้ไขแก้ต่างขอโทษไปในตัวแล้วก็เล่าถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เขารู้สึกให้กับคุณจีนฟังเพื่อให้คุณจีนได้เข้าใจเขามากที่สุดเนาะมันก็เลยจะเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันแล้วก็อยากให้มันทำงานกับคนดูให้คนดูรู้สึกว่าเขาสองคนมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันมาเสมอก็ยากอย่างที่บอกว่ามันก็ยากในแง่ของบทที่ยาวมากสำหรับเราฉากนี้มันจะผิดไม่ได้เลยในทุกคำพูดเนาะมันก็เลยจะเป็นฉากที่เราเรียกละออกกับมันเป็นพิเศษเพราะว่าเราอยากให้บทมันถูกต้องที่สุดเพราะว่าถ้ามันพูดผิดนิดนึงมันก็จะผิดความหมายเนาะคุณจีนก็ต้องเข้าใจความหมายที่นับ10จะต้องสื่อด้วยเพื่อที่คุณจีนจะได้รับฟังแล้วก็เข้าใจนับ10ให้มากที่สุดจูบยังไงจูบแบบหันข้างไม่อยากเข้าหากันใช่ป่ะเรายังอ่อนโยนแบบออกจากท่านี้ก่อนได้ไหมจักรจีไอ้อาบกอดจริงกอดเรื่องที่ป้าออนโทษเพราะเรื่องที่คิดว่าป้าออนรักแล้วขอโทษทีครับพอมาถึงจูบจริงๆแล้วสำหรับก้าวอัพเองพอได้จูบครั้งแรกเนาะในคิวแรกๆเขาก็จะเริ่มเข้าใจละและก็ไม่เขินอายต่อกันแล้วประมาณหนึ่งเนาะมันก็จะมีความแบบเราบีฟความรู้สึกของการจูบครั้งนี้ให้เขาฟังเยอะๆเขาก็จะเข้าใจว่าจูบครั้งนี้มันจะไม่จูบโหยหาเหมือนตอนเสร็จแล้วนะมันจะเป็นจูบแบบความคิดถึงที่มันอ่อนโยนแล้วมันก็เป็นความคิดถึงที่นุ่มนวลให้คุณจีนรับสัมผัสได้ถึงความรักที่นับ10มีต่อจีนแล้วก็การจูบตอบรับของคุณจีนก็รับให้เขาเห็นว่าคุณจีนก็ตอบรับความรู้สึกนั้นอย่างใจจริงอย่างที่ไม่รุนแรงก็คือเราอยากได้ความนุ่มนวลจากสิ่งนี้ซึ่งเขาสองคนก็สื่อสัมผัสออกมาได้ดีที่สุดมาไปรับพ่อมาสุดมันก็รีบเป็นเด็กดีรีบทำให้กูเชื่อสักทีเฮ้ยอยู่กัน2 คนนี่มึงซื้อมาเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ยแล้วแต่คุณจีนหรือคุณจีนแล้วก็แต่ว่ามูนัดเราคือตอนนั้นซ้อมอะไรแต่ว่าแบบซ้อมลงมาไหนซื้ออะไรมากินบ้างเนี่ยนี่แหละอย่างเงี้ยแหละได้เลย EP นี้จะได้เห็นหลายๆตัวละครกลับมานั่นก็รวมไปถึงพี่บัวแล้วก็หินด้วยในแง่ของสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยนะครับจริงก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนมันก็เลยจะมีความแบบว่ามีการ
เถียงกันเล็กน้อยแล้วก็ให้ข้อเห็นต่างกับพี่บัวอะไรเงี้ยพี่บัวก็รับฟังแหละแต่ว่าในใจพี่บัวก็จะยังแบบยืนยันคำเดิมว่าอยากได้แบบนี้อยากได้ NC เพิ่มหรืออะไรมันก็เป็นหนึ่งในมุมมองหนึ่งของทางสำนักพิมพ์กับนักเขียนที่แตกต่างกันออกไปก็เลยทำให้มีเกิดฉากหินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราอยากใส่เข้าไปเพื่อตั้งคำถามเช่นเดียวกันแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้พยายามให้ตัวละครตัดสินว่ามีมันผิดหรือไม่มีมันไม่ผิดสิ่งที่เราต้องคุยกันตั้งคำถามกันว่าจริงๆแล้วความจำเป็นต่อซีนของ NC ต่อเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงซึ่งสำหรับเราเองเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเพศอะไรเงี้ยการที่จะต้องมีฉากแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติการมีฉากแบบนี้ถ้ามันมีผลต่อเนื้อเรื่องหรือมันนำไปสู่อะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนอ่านเขาก็จะ get to the point มันสำหรับเราก็สนุกดีแล้วก็ดูได้คบคิดประเด็นเล็กๆน้อยๆ ตั้งใหญ่แล้วนะว่าไม่ได้เลยนะของแก้มหรอ ของมัน ได้เจอกับพี่หนึ่งซึ่งเป็นพี่ชายของนับสิบเขาก็จะได้มาคอนโดนี้แล้วก็สังเกตเห็นว่านับสิบกับจีนเนี่ยมีซัมติงกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนกันใช่ไหมเนี่ยก็จับได้แหละเพราะว่าตัวพี่หนึ่งเองก็รู้จักน้องชายตัวเองดีว่าเป็นคนยังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าจริงๆนับสิบเนี่ยชอบจีนตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่หนึ่งตายแล้วเดี๋ยวจังหวะที่ชอบพอแก้มไหมทำแก้มพอเราไม่จริงแฟนโค้กพอเขาจิ้นคือจังหวะนั้นอ่ะเขาไปจัดจิ้นหน้าเขาแล้วก็จะได้แบบอย่าดิทำแก้มพองแล้วนะทำของแก้มเนี่ยชอบทำพองแก้มอีกแล้วเนี่ยชอบทำพองแก้มอีกแล้วเนี่ยชอบทำแก้มพองอีกแล้วมันน่ารักกันรู้ไหมวันนี้มีอะไรบ้างในเมนูโต๊ะอาหารต้มยำกุ้งครับต้มบกกี่เนี่ยไก่ทอดป้าต้อยอะไรกันนึกไม่ออก ก็เลยทำให้เขาได้มากินข้าวทานอาหารร่วมกันแล้วก็รู้ว่านักสิกับจีนได้มีแบบซัมติงกันพี่หนึ่งก็เลยแนะนำว่าอยากให้ทั้งคู่ได้บอกทางบ้านเพื่อเป็นการเปิดเผยความสัมพันธ์อย่างจริงจังมากขึ้นก็เป็นการโยนหินไปให้นักสิกับจีนเพื่อที่เขาสองคนจะได้เก็บไปคิดตัวนักสิมันไม่ได้อายใครอยู่แล้วแต่ตัวจีเนี่ยก็ยังมีความกังวลเนาะเป็นห่วงเรื่องว่าเฮ้ยครอบครัวจะคิดยังไงก็เป็นปัญหาที่ต้องร่วมกันแก้ไปอีกขั้นนึงมันก็เป็นการพัฒนาวิวัฒนาการของตัวละครไปวิวัฒนาการ evolution เลยมาถึงซีนใหญ่เนาะเป็นซีนแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ใช่ก็เอาจริงๆปิดไอคอนสยามเพื่อถ่ายซีนนี้กันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทุ่มทุนมากก็เป็นซีนที่ใหญ่มากอลังการมากปิกมากๆเทคนิคการถ่ายทำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครนเป็นกล้อง2ตัวยิงจากไกลยิงกล้องเทเลมาซึ่งอันนี้น่าจะเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์เราด้วยเพราะว่าเราจะใช้นักแสดงทีมงานแล้วก็นักแสดงสมทบต่างๆเนี่ยกว่า200ชีวิตด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ฉากแถลงข่าวซีรีส์เรื่องวิศวะโปรโคแบนเอนจิเนียร์เนี่ยออกมาสมจริงที่สุดจริงๆมันก็แทบเป็นอีเวนท์ที่จริงมากๆเลยเหมือนเราต้องรันทุกอย่างเองแบบว่าขึ้นเวทีสัมภาษณ์ยังไงแล้วก็จิ้งกันยังไงแฟนคลับกรี๊ดตรงไหนหรือมีสัมภาษณ์นักข่าวอะไรยังไงเนี่ยมันเหมือนจริงหมดปล่อยให้ทุกอย่างรันทูเกิดขึ้นจริงทั้งหมดก็ได้พิธีกร MC เป็นพี่ชีวินเนาะที่แบบเป็นผู้กำกับซีรีส์วายมาช่วยเสริมทัพเราในครั้งนี้แล้วก็พี่เอิร์ธออสการ์เช่นเดียวกันมาช่วยกันรับส่งมุกอย่างสนุกสนานพี่คิงพี่ก้องก็มาเยี่ยมกองด้วยวันนั้นก็ได้เห็นว่าเราได้ใช้เงินกันไปมหาศาลแต่เขาก็เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการเข้าใจว่าทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้เนื่องจากแบบมันเป็นงานแถลงข่าวพอมีการโรลเพลย์เกิดขึ้นระหว่างนับสิบคุณจีนก็มีความรู้สึกแบบออกเวิร์ดเหมือนกันในการที่ต้องเห็นเขาสองคนแบบจีนการโดยมีแฟนคลับเชียร์นับสิบแต่จริงๆเขาเข้าใจแหละคุณจีนจะเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วก็เข้าใจในการทำงานทุกอย่างอะไรอย่างนี้ก็จะไม่พยายามเอาอารมณ์ส่วนตัวมาปะปนในการทำงานอยู่ได้เลยนะคะมินิฮาร์ทหน่อยค่ะมินิฮาร์ทคุณจีนรู้จักมินิฮาร์ทไหมคะโอเคแต่ว่าเรื่องมันก็ดันมากมายไปจนทุกอย่างมันดันมากระทบเพราะว่ามันดันมีเรือผีเกิดขึ้นเนาะก็จะตีกันนิดนึงของ2รอบเนาะเราก็
อยากนำเสนอในจุดนี้ทำให้เป็นผลกระทบบางๆของตัวซีรีส์แล้วก็ของตัวคู่จิ้นที่อยู่ในเรื่องมันก็เลยทำให้จีนไม่สะดวกใจที่จะเข้าไปอยู่ในเบื้องหน้าอยู่แล้วซึ่งพอเขาได้ไปอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ดันโดนกดดันโดยหลายๆฝ่ายมันก็ทำให้เขายิ่งผลักตัวเองออกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้โยงไปถึงหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เราต้องรอติดตามตอนต่อไปว่ามันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับการที่แฟนคลับนั้นแบบจิ้นทั้งคู่จริงคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะตั้มเนี่ยก็เลยถือโอกาสบอกทิฟฟี่ในงานแถลงข่าวซะเลยว่าเขาเนี่ยชอบทิฟฟี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะฉันคิดว่าฉันชอบแกนี่หรือยังก็คือเปิดใจในงานแถลงข่าวนี้แหละอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้มก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ก็เป็นคนชัดเจนคนนึงแหละพอรู้สึกแล้วก็อยากจะบอกก็ดันบอกออกมาเลยโพ่งๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทิฟฟี่รู้สึกว่าแบบว่าไม่เชื่อซะทีเดียวอะไรเงี้ยเนาะด้วยแวดล้อมตอนนั้นด้วยยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็ยังรู้สึกสับสนหลายๆอย่างในตัวตั้มอะไรเงี้ยพอตั้มมาบอกอย่างนี้ก็เลยทำให้รับความรู้สึกทั้งหมดนั้นไม่ทันแล้วก็ยังไม่อยากที่จะตัดสินภายในณตอนนั้นเลยเนาะสิ่งที่ทิฟฟี่คิดก่อนอันนี้มันสวนทางกับสิ่งที่ตั้มทำในตอนนี้มันเลยทำให้ทิฟฟี่ไม่เข้าใจแล้วก็ผลักตั้มออกไปก่อนเพื่อที่จะมาคิดแล้วก็ไต่ตองกันอีกทีนะซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของตั้มที่จะต้องแก้ไขในจุดนี้เพื่อที่จะยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขานั้นชอบทิฟฟี่จริงๆคู่นี้ก็น่ารักดีแล้วก็แปลกใหม่เนาะถ้าใครได้เห็นเรารู้สึกว่ามันจะไม่ได้เห็นคู่แบบนี้ในซีรีส์ทั่วๆไปหรอกฉันอยากเป็นแบบแกว่ะยังไงเป็นบ้าเหรอถอดมาสักสูงอ่ะฉันใส่แล้วตั้งมาเดินสลับคาแรคเตอร์กองแรกเรามั่นใจว่าคนหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะเข้ามาทำไมกันแน่วะแบบมึงจะดีมึงจะร้ายหรือมึงจะแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราเป็นจีนเราก็งงเหมือนกันว่าต้องการอะไรจากเรากันแน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือคงเห็นแล้วแหละครับว่าจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เกินเพื่อนไปของนับสิบก็เลยทำให้เขายิ่งออกตัวแรงขึ้นหนักขึ้นแล้วเขาก็รู้ว่าคุณจีนเป็นคนยังไงเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็ไม่สู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เนี่ยอยากจะเข้าไปผลักดันสัญชาตญาณบางอย่างของจีนให้ออกมาด้วยคำพูดและท่าทางเนาะอย่างที่เราเห็นพี่น้องมีมารยาทหน่อยสิครับโมโหราคาครับสักฝุ่นไม่ได้นี่น้องช่วยมีมารยาทหน่อยได้ไหมครับอะไรอะโมโหเหรอครับคุณจีนเนี่ยก็เกิดต่อสู้ทางอารมณ์กันนิดนึงในห้องน้ำแล้วก็เนี่ยเกือบจะบอกอะไรบางอย่างกับจีนไปแล้วก็เลยแต่นับสิบก็เข้ามาหาซะก่อนเพื่อห้ามความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดนี้บางอย่างเนาะอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยตรงนี้แหละที่จะเป็นพอยที่ทิ้งท้ายเอาไว้เพื่อให้คนดูได้ติดตามในตอนต่อไปว่าจริงๆแล้วจะมาไม้ไหนกันแน่แล้วต้องการอะไรจากคุณจีนแล้วก็นับสิบขอให้รอติดตามตอนต่อไปมันมีคำตอบแน่นอนตัดสินใจก่อนนะแล้วค่อยนี่กินข้าวแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่าง2คนเนาะก็คือนับสิบกับจีนที่จีนเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนับสิบต้องปกป้องเขาจากขนาดนั้นแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาพูดกับเขาอย่างนั้นในห้องน้ำมันก็จะมีความแบบว่างงแล้วก็สับสนนับสิบก็ไม่เล่าให้ฟังแต่พูดว่าเหมือนตัวเองรู้ว่ารู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับแต่ก็ไม่พูดสักทีก็เลยทำให้จีนรู้สึกโมโหว่าทำไมเขาดูไม่รู้ในสายตาทั้งและนับสิบอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วจริงๆเขาควรจะได้รู้ว่าคิดอะไรกันแน่แล้วก็นับสิบก็ควรจะบอกเขาหรือเปล่าก็เลยทำให้เขาสายอารมณ์กันเกิดขึ้นมีปากมีเสียงกันนิดนึงระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ EP 8เนี่ยจะเป็น EP ที่ทิ้งท้ายหลายๆปมเอาไว้ได้ให้เราได้เห็นกันเยอะเพื่อที่จะนำไปสู่ EP 9ที่เรารู้สึกว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างหนักหน่วงเช่นเดียวกันแล้วก็จะได้เห็นเฉลยของปมบางอย่างของตัวละครหลายๆตัวละครด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดปมบางอย่างในตอน9ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามในตอนต่อไปด้วยครับ
สิ่งหนึ่งเลยที่ลืมไม่ได้เนาะฉากใหญ่ขนาดอีเวนต์วิศวะโหดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ผ่านไปได้ด้วยดีเลยถ้าสมมติไม่ได้ความร่วมมือของหลายๆฝ่ายทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งทีมสมทบทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะเหล่าเอ็กต้าแล้วก็เหล่าแฟนคลับของทุกคนของนักแสดงเราทุกคนที่มาช่วยกันทุกคนเลยทำให้ซีนนี้มันดูจริงมากสำหรับเราเนาะแล้วก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยทุกคนเนาะที่มาช่วยกันถึงแม้ทุกคนจะเด็ดเหนื่อยเนาะเราเห็นว่าเวลาเราถ่ายทำอะไรเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการถ่ายทำแบบก็ถ่ายกันหลายชั่วโมงมากๆอะไรเงี้ยก็ยอมพร้อมเหนื่อยไปด้วยกันแล้วก็ตั้งใจไปด้วยกันอะไรเงี้ยทำให้ทุกอย่างมันออกมาสำเร็จด้วยดีก็เป็นอะไรที่รู้สึกซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณแทนทีมงานของซีรีส์เราทุกคนเลยอะไรเงี้ยนะครับหวังว่าจะชอบซีนนี้กันที่เราพยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับไว้เจอกันนะครับขอโทษนะมาได้ไงวะเนี่ยใจฉันเลิกเลยเราเน้นนี่คุณภาพใช่ไม่น้อยใจเต้นไหมหมุนอยู่เฉยๆดิ อันนั้นคือแสงแฟลชใช่ปะ ใช่ทำได้ไง อยากเอาปืนยิงว่าอะไรเมื่อกี้เสร็จซีนเนี่ยซัดให้หมดหม้อเลยครับ หม้อไหน หม้อนี่แหละครับ หม้อเนี่ย น้ำไหนดวง สวัสดีครับพี่จีน น้องเอ๋ยตกใจหมดเลย